องจากเตียงโรงพยาบาลมีจำกัดมันก็เลยเกิดสิ่งไอเดียที่เรียกว่า home isolation หรือว่าเรียกว่าการกักตัวที่บ้านใครเข้าข่าย home isolation บ้างเราจะดูได้ไงว่าเชื้อเราลงปอดแล้วฟ้าทลายโจรคนแบบกินกันเยอะมากมันช่วยหรืออะไรยังไงบ้างไหมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นัทชีวิตนะครับผมใครยังไม่กด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดให้นัทด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปพิเศษนะครับเราคิดซีรีส์ขึ้นมาใหม่เรียกว่านัทอภิวิทย์ชวนคุยนะครับเราชวนเพื่อนๆแล้วก็ชวนแบบผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในเฉพาะด้านต่างๆอย่างพีเนี่ยก็จะเป็นแบบคุณหมอนะครับเป็นวิกิพีเดียของกลุ่มวันนี้แล้วจะมาเชิญพีมาคุยเรื่องเกี่ยวกับโควิดการดูแลรักษาตัวเองแล้วก็เรื่องของ home isolation นะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนว่าตั้งแต่ออกคลิปมาเนี่ยคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าพีทำงานอะไรเป็นหมออะไรทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแนะนำตัวได้เลยจริงๆแล้วเห็นว่าแบบดูเหมือนไม่ทำงานใช่ไหมไปกับพวกนั้นแต่ว่าจริงๆเราทำงานอยู่ดูเหมือนแบบไม่มีงานทำนะก็ยังเป็นหมออยู่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นแพทย์ปฏิบัติการนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาทำงานที่ช่วยในเรื่องของการทำ home isolation ด้วยก็เลยพอจะมีความรู้มาแบบเหมือนกับแนะนำบ้างแล้วก็เห็นว่าแบบโอกาสนี้จะเป็นโอกาสในการที่แบบเหมือนกับได้มาแชร์เนาะเนื่องจากว่ามีคำถามจากทางบ้านมาเยอะทั้งนัดเองหรือว่าแบบเพื่อนรอบข้างเนาะแล้วก็แบบมีคนที่อยากรู้อะไรเงี้ยก็แบบสอบถามมาเรื่อยๆก็อย่างตัวเลขที่เราเห็นเนาะอย่างตัวเลขล่าสุดของวันเนี้ยก็ประมาณ18,000แล้วก็ตัวเลขก็คือดูมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเนาะเดิมทีสาธารณสุขอะครับวางแผนว่าคนที่ติดเชื้อโควิดทุกคนนะครับควรได้รับการรักษาที่เป็นมาตรฐานได้รับการกักตัวในโรงพยาบาลเพื่อให้แบบการรักษาที่แบบเป็นมาตรฐานสูงสุดเนาะแล้วก็ป้องกันเรื่องของผู้ป่วยโควิดเนี่ยไปแพร่เชื้อในสังคมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าณปัจจุบันซึ่งพอเรามาลองมองดูตัวเลขนะครับคนติด 18,000 คนแต่ว่าคนหายออกจากโรงพยาบาลนะครับวันหนึ่งได้ 3,000 ถึง 4,000 คนนะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้เราจะเห็นความแตกต่างว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่แบบจำนวนเป็นหมื่นเลยแล้วก็คือเป็นอย่างเงี้ยสะสมมาทุกวันเนาะยอดตรงเนี้ยทำให้มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้หรอกครับที่เราจะสามารถยัดทุกคนเข้าสู่เตียงในโรงพยาบาลเนื่องจากเตียงโรงพยาบาลทรัพยากรมีจำกัดเนาะณตรงเนี้ยครับมันก็เลยเกิดสิ่งไอเดียที่เรียกว่า home isolation หรือว่าเรียกว่าการกักตัวที่บ้านเนาะแสดงว่าคนรักษาหายแค่เวลา 3,000 อีก 15,000 นี่คือแบบก็ต้องรอเตียงไปเรื่อยๆใช่แต่ว่าก็ต้องอธิบายก่อนว่าในจำนวนคนเป็นโควิดครับถ้าดูเรื่องของอาการแล้วครับ100 คนเนาะจะมี90 คนนะครับที่อาการเป็นน้อยหรือว่าแบบอาการแทบจะไม่มีเลยเป็นแค่เหมือนอาการหวัดธรรมดาใช่บางคนแบบเป็นแล้วก็ไม่มีอาการไม่แสดงอาการด้วยก็จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนาะพอ PCR เรา detect ได้เสร็จใช่ไหมครับเราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบในการรอเตียงได้เช่นโทรติดต่อ1668 1669อันนี้เป็นศูนย์ฉุกเฉินกับศูนย์เอราวัณที่ช่วยในการรับส่งผู้ป่วยโควิดครับไปยังเตียงสนามหรือว่าเราจะสามารถลงทะเบียนกับ Line แอดก็ได้เป็น Line แอด1668.reg เนาะแล้วก็จะมีแอดสบายดีบอทนะครับเป็นการช่วยในการรอเตียงครับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าสมมติพอไปตรวจแล้วเนี่ยแล้วเราเข้าระบบรอเตียงแล้วตอนนี้เตียงไม่พอใช่ไหมมันก็เลยเกิด home isolation ขึ้นมามันก็คืออาจจะเริ่มจากตรงนี้นะครับทีเนี้ยมี4คำถามที่แบบลิสต์มาคำถามแรกก็คือว่าใครเข้าข่าย home isolation บ้างเบื้องต้นนะครับในการแยกผู้ป่วยที่จะมาทำ home isolation ได้เนี่ยคนไข้ต้องมีหลักคร่าวๆ2ข้อก็คือเป็นผู้ป่วยสีเขียวแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงผู้ป่วยสีเขียวคืออะไรคือผู้ป่วยที่มีอาการน้อยๆนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีอาการเลยนะครับอาการที่ว่าก็คือมีอาการคล้ายๆไข้หวัดนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเหนื่อยเนื่องจากอาการเหนื่อยเนี่ยเป็นอาการของไข้หวัดลงปอดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าลงปอดแล้วอันนี้ก็คือจะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับก็คือคนไข้ที่ไม่สามารถทำ home isolation ได้นะคือผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงมีเรื่องของอายุเนาะอายุที่มากเกิน60 ปีนะครับมีเรื่องของน้ำหนักตัวเนาะน้ำหนักตัวเนี่ยก็คือจะดู BMI ที่มากกว่า30หรือว่าน้ำหนักที่เกิน90ครับก็คือถือว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มน้ำหนักตัวมากครับเนาะแล้วโรคประจำตัวแบบโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยต้องใช่โรคที่เป็นความเสี่ยงนะครับก็อันดับแรกๆเลยคือโรคที่เกี่ยวกับปอดเนาะโรคปอดเรื้อรังต่างๆนะครับโรคถุงลมโป่งพองหรือว่าหอบหืดเนาะโรคตับโรคไตหรือว่าโรคของหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องที่จำนวนเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยครับต่ำๆอะไรเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งโรคสุดท้ายนะครับก็คือโรคที่สัมพันธ์กับโรคอ้วนเลยก็คือโรคเบาหวานครับที่เป็นประเภทคุมน้ำตาลไม่ได้เนาะก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงอย่างเนี้ยเราตอนแรกเห็นบอกว่าพอเชื้อลงปอดแล้วมันจะไม่ใช่สีเขียวแล้วเราจะดูได้ไงว่าเชื้อเราลงปอดแล้ววิธีการในการประเมินเรื่องของเชื้อลงปอดเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงอุปกรณ์ที่เป็นวัดออกซิเจนปลายนิ้วอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งในการตรวจติดตามว่าเหมือนกับมันมีปัญหาเรื่องของปอดที่มีความผิดปกติแล้วหรือยังเพราะมันปอดมีความ
ความผิดปกติเรามีอาการหายใจลำบากหายใจแน่นหน้าอกส่วนการแสดงออกก็คือออกซิเจนในเลือดเราจะแลกเปลี่ยนได้ไม่ดีพวกนี้มันก็จะเป็นตัววัดนะค เรา รับ ต้องแบบเกณฑ์กี่เปอร์เซ็นต์ถึงโอเคไม่โอเค โดยปกติครับถ้าออกซิเจนในร่างกายเราปกติจะเกิน 96 นะครับ อ่าฮะ แต่ว่าในโควิดครับเราจะแนะนำว่าสมมติถ้าเริ่มลงต่ำกว่า 95 อันนี้แนะนำว่าให้รีบแจ้งทางพยาบาลหรือว่าทางหน่วยงานที่เราคอนแทคด้วยครับเราอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการให้ยาฟาวิพิลาเวียนะครับเพื่อป้องกันเรื่องของโควิดลงปอดได้ แล้วว่ามันมีการเอ็กซเรย์ปอดด้วยช่วยไหม การเอ็กซเรย์ปอดเป็นการช่วยในการค้นหาว่าเหมือนกับว่าปอดเราครับเริ่มมีความผิดปกติอะไรเงี้ยแล้วหรือยังแต่ว่าการเข้าถึงการเอ็กซเรย์ณปัจจุบันนะครับทำค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนกับเจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุด PPE ในการเข้ามาทำอะไรเงี้ยครับ ทั้งนั้นง่ายๆเลยเบื้องต้นก็เอาตัวเครื่องออกซิเจนนี่แหละ ใช่ ก็สามารถซื้อตามออนไลน์ตามเว็บอะไรต่างๆได้ ใช่ ก็ ห แบ รื บ อว่าโรงพยาบาลที่ 200 เขาทำ home isolation ให้เขาก็จะจัดการพวกนี้ให้อยู่แล้วครับ โอเคพอถ้าเกิดว่าถ้าเราเกิน 96% แล้วก็อาการต่างๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีเขียว ใช่ ก็เคยเข้าสู่ home isolation ทีนี้พอผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยเข้าสู่ home isolation แล้วอ่ะเขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงขณะที่อยู่ที่บ้าน หมอใช้คำว่า self alert ละกันก็คือเหมือนกับว่าแบบ self monitoring ก็คือแบบเหมือนกับตรวจติดตามด้วยตัวเองใช่ไหมครับเราพยายามสังเกตว่าเรามีอาการอะไรเนาะเราจะไม่แพนิคจนเกินไปโรคนี้มันเป็นโรคที่แน่นอนสร้างความหวาดกลัว แต่ว่าเราต้องมีสติพวกเนี้ยครับเรามีอาการอะไรเราสามารถใช้ยาประคับประคองตามอาการได้ เช่นมีไข้ก็สามารถทานยาพาราเพื่อลดไข้ลดอาการแบบขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกไม่สบายเงี้ยครับก็สามารถใช้พาราในการแก้ปวดลดไข้ได้นะครับมีอาการไอก็จะสามารถใช้ยาแก้ไอถ้าไม่หนักจนเกินไปอะครับก็ใช้ยาที่เป็นประเภทละลายเสมหะเพื่อที่เราจะได้ไอแล้วก็ขับเอาพวกเชื้ออะไรเงี้ยออกมาเนาะสมมติถ้ากินข้าวไม่ได้เงี้ยครับก็อาจจะมียาพวกกลุ่มแก้อาเจียนกระตุ้นกระเพาะลำไส้นะครับแล้วก็จะมีพวกน้ำเกลือแร่ครับเพื่อชดเชยในกรณีที่เกิดรับประทานอาหารได้น้อยอะไรเงี้ยได้รับพลังงานเข้าไปไม่เพียงพอก็อาจจะใช้พวกน้ำเกลือแร่พวกนี้ในการซัพพอร์ตในการช่วยให้เพียงพอครับ แต่ก็คือแนะนำว่าให้กินให้อิ่มๆนะ ใช่ ไหม แนะนำหลักการในการหายจากโรคไวรัสง่ายๆเลยคือกินอิ่มนอนหลับนะครับ อ่า แล้วเรากินอิ่มนอนหลับร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อสู้กับพวกนี้เอง แล้วคนที่อยู่ใน home isolation เนี่ยเขาต้องเฝ้าระวังอาการอะไรบ้าง อาการที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออาการเหนื่อยคนที่แบบเหมือนกับคุยด้วยครับเดิมทีทุกวันคุยได้เป็นปกติเลยแล้วแบบอยู่ๆคุยกันแล้วก็แบบหอบไปเหนื่อยไปอะไรเงี้ยเหนื่อยมากจนเจ็บแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีแล้วหรือว่าแบบซึมนะครับหรือว่าแบบเหมือนกับดูเหมือนจะหมดสติครับหรือว่าอาการทานข้าวไม่ได้เลยแล้วก็ท้องเสียมากกว่า3ครั้งต่อวันอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นสีเหลืองแล้วเหมือนกันครับ พอเฝ้าระวังเสร็จแล้วพอครบ 14 วันเนี่ยคนที่ home isolation 14 วันแล้วต้องทำยังไงต่อ ก็โดยปกติแล้วครับคนที่ทำ home isolation ครบ 14 วันแล้วครับถ้าไม่ได้มีการตรวจ PCR ซ้ำเนาะเราก็จะใช้วิธีการกักตัวต่อไปอีก 10 ถึง 14 วัน อย่างของโรงพยาบาลผมอะครับทำงาน 2 ที่หนึ่งก็กักตัว 24 วันกับเข้าสู่สังคมได้ หรือว่าอีกที่หนึ่ง28 วันกับเข้าสู่สังคมได้ อันนี้แล้วแต่โรงพยาบาลกำหนดเลยครับ ก็คือสรุปง่ายๆผู้ป่วยสีเขียวเข้า home isolation แล้วก็ให้ดูแลปฏิบัติตัวเองดูเรื่องของออกซิเจนต่างๆ ให้แบบเกิน 96% ดูแลอาการว่าแบบไม่หืดไม่หอบไม่ท้องเสียไม่อาเจียนแล้วก็กินให้อิ่มๆเนาะ ครับ แล้วก็พอครบ 14 วันเนี่ยก็ให้เฝ้าดูแลตัวเองอีกสัก 10 ถึง 14 วันพอหายปกติแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตปกติได้ อันนี้ก็คือจบ process ของ home isolation ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีแบบเป็นหนักอย่างเนี้ยก็คือเข้าระบบตามปกติเลย ใช่ครับ แต่ว่าตอนเนี้ยพอจะเข้าระบบปกติอ่ะก็เตียงก็ไม่พออีกสมมุติว่าโคมา10 วันแล้วมันแย่ลงมาก ครับ แล้วกว่าที่จะได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้อง 3-4 วันอย่างเงี้ย ครับ ระหว่างเนี้ยต้องทำยังไง ครับอันดับแรกเลยเนาะคือจริงๆเรื่องของการลงทะเบียนรอเตียงอะครับอยากให้ทำตั้งแต่เราทราบผลเลยว่าเหมือนเราทราบผล PCR แล้วหรือว่าทราบผล Rapid Antigen Test ถ้าตอนนี้เขาอนุญาตแล้วเนาะเราก็สามารถแจ้งไปเพื่อทำการรอเตียงได้เลย แต่ว่าคือเราอะสามารถเลือกทำเป็นระบบ Home Isolation ได้ในเบื้องต้น แต่ถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงอะก็คือติดต่อไปยังศูนย์ประสานเหล่านี้ครับให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะสรรในการรอเตียง เพราะว่าอย่างคนที่เป็นกลุ่มเหลืองอะครับต้องการได้เตียงจริงๆอันเนี้ยเราพอโทรไปใช่ไหมครับเราแจ้งอาการที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเมื่อเขาประเมินเกณฑ์แล้วเป็นเกณฑ์ที่สมควรได้รับเตียงครับอันเนี้ยเขาก็จะรีบติดต่อกลับมาเพื่อที่จะพาเราไป โอเคขอย้อนกลับไปตอนต้นนิดนึงเห็นพูดถึงเรื่องยาที่เรียกว่าอะไรฟิลา ฟา อะไร วิ นะ พิลาเวีย ฟาวิพิลาเวียก็เห็นบางคนบอกว่าฉันก็ได้ยาบางคนไม่ได้ยาอะไรอย่างเงี้ยทำไมคนถึงได้ถึงไม่ได้ ฟาวิพิลาเวียนะมันเป็นยาต้านไวรัสตัวหนึ่งเนาะมันเป็นยาต้านไวรัสที่ตอนนี้เขาเอามาใช้ในการป้องกันไม่ให้เหมือนกับตัวเชื้อโควิดมันลงปอดอะยาตอนนี้ในสถานการณ์ของประเทศเราอะมันก็ยังมีจำกัดอยู่
คือตอนนี้ไม่แน่ใจเรื่องของการผลิตยาเพิ่มเติมหรือว่าเรื่องของไกด์ไลน์ที่กรมการแพทย์ครับประกาศออกมาใหม่บอกว่าจะให้ยาฟาวิพิลาเวียในผู้ป่วยทุกรายอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวก่อนเนาะอย่างของโรงพยาบาลของตัวเองครับเนื่องจากว่าในสต็อกยาครับมีจำนวนจำกัดอันนี้ต้องขอความเห็นใจด้วยนะสมมติถ้าแบบบางคนบอกว่าทำไมฉันได้ยาฉันไม่ได้ยาอันเนี้ยในโรงพยาบาลที่มีความจำกัดในส่วนทรัพยากรตรงส่วนเนี้ยอาจจะให้ใช้ในกรณีเคสที่มีความเสี่ยงแบบที่หมอว่าครับก็คือความเสี่ยงเป็นผู้ป่วยอายุมากกว่า60 ปีมีโรคประจำตัวหรือว่าแบบเหมือนกับน้ำหนักตัวเยอะๆพวกนี้จะมีความเสี่ยงที่เชื้อจะลงปอดแล้วอาการจะรุนแรงครับเนาะครับแล้วอันนี้เป็นคำถามที่ถกเถียงกันแล้วก็ทุกคนอยากรู้มากเรื่องฟ้าทะลายโจรคนแบบกินกันเยอะมากมันช่วยหรืออะไรยังไงบ้างไหมเบื้องต้นเนาะจากข้อมูลนะครับมันก็มีหลักฐานในทางการแพทย์เนาะที่เหมือนกับว่าฟ้าทะลายโจรซึ่งเป็นยาสมุนไพรของบ้านเราเนี่ยสามารถช่วยในการที่จะรักษาโดยที่ปริมาณพวกนี้ครับก็คือควรเป็นปริมาณตามที่แพทย์แนะนำนะครับแล้วก็การรับประทานนะครับก็ไม่ควรจะเกิน5 วันนะครับเพราะว่าการทานในคนที่มีโรคประจำตัวร่วมหลายๆอย่างหรือว่าคนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคตับครับมันก็อาจจะมีผลนะครับยาที่ไม่ควรทานร่วมกับฟ้าทะลายโจรเลยอย่างเช่นยาริ่มเลือดอย่างเงี้ยครับถ้าใครที่มีโรคเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยครับการทานร่วมกับฟ้าทะลายโจรพวกเนี้ยอย่าไปตีกันอันตรายเลยอันนี้เป็นความรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่งที่หมอจะขอแนะนำก็คือไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรคู่กับยาพาราครับเพราะว่ามันจะยิ่งเสริมฤทธิ์กันเลยในการที่ทำให้มีผลกับการเกิดโรคตับคนที่ไม่มีโรคเลยเนี่ยกินยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยเกิน5 วันได้ไหมแล้ววันละกี่เม็ดคือฟ้าทะลายโจรนะครับมันก็จะมีแบบตัวที่เป็นสารออกฤทธิ์ก็คือตัวฟ้าทะลายโจรสมมติถ้าเราเอาไปต้มกิน1 ใบเราไม่รู้ว่าข้างในมันมีสารออกฤทธิ์เท่าไหร่แต่สมมติถ้าเขาผลิตออกมาเป็นเม็ดยาแล้วเขาบอกว่า60 มิลลิกรัมต่อเม็ดวันหนึ่งต้องกิน180 มิลลิกรัมอย่างเงี้ยครับก็คือเราสามารถกินได้ตามคำแนะนำข้างฉลากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าการทานต่อเนื่องก็อย่างที่หมอแจ้งเนาะก็คือมันอาจจะมีผลเรื่องของการตีกันกับยาตัวอื่นๆนะครับสำหรับคนมีโรคประจำตัวเนาะหรือว่าการที่กินต่อเนื่องครับก็จะมีผลเนื่องจากยาตัวนี้มันไปผ่านทางตับทำให้โอกาสในการที่จะเกิดตับวายถ้าได้รับยาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ตัวเลขที่เขาแนะนำกันก็คือ5 วันเพราะฉะนั้นก็5 วันแล้วก็หยุดรับประทานน่าจะเป็นการดีขอย้ำอีกรอบนึงก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับตอนนี้เนาะณปัจจุบันเราใช้เป็นตัวในการรักษาแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ในการป้องกันเพราะฉะนั้นการกินต่อเนื่องยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ที่มาอธิบายตรงส่วนนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณหมอพีพีเนี่ยมีอะไรอยากฝากกับคนดูไหมครับก็ฝากติดตามช่อง Channel นัทอภิวิทย์ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือว่าเราอย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเว้นระยะห่างนะครับพยายามแบบป้องกันตัวเองเนาะเหมือนกับว่าไม่ให้เรามีความเสี่ยงที่แบบจะไปติดเพิ่มเนาะบางครั้งเราแบบเผลอเป็นวงหนึ่งโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งสติเนาะแล้วก็ลองดูตามแบบวิธีการยังไงการกักตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นยังไงเพราะว่าโรคเนี้ยครับมันเป็นโรคที่อยู่กับเรามาสักระยะแล้วก็คิดว่าก็จะต้องอยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะอย่าวิตกมากจนเกินไปอะไรเงี้ยกำลังแรงใจก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะป้องกันตัวเองและป้องกันคนรอบข้างนะครับให้ดีที่สุดเนาะตอนนี้ครับนะครับแล้วก็สำหรับนั้นนะครับก็คืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงๆมาเยอะๆนะฮะแบบพวก RNA ต่างๆ Moderna Pfizer แล้วก็อยากให้การเข้าถึงวัคซีนเนี่ยฟรีด้วยแบบไม่ต้องเสียตังค์ในการรับวัคซีนเลยใช่ถ้าเป็นไปได้ครับก็อยากให้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพพวกนี้กลายมาเป็นวัคซีนหลักเนาะแล้วก็เราควรจะรับการเข้าถึงพวกเนี้ยฟรีมันจะได้แบบสร้างภูมิคุ้มกันในวงกว้างก็ขอบคุณคนดูมากเลยนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะรวบรวมคำถามต่างๆมาทำ Q&A กับคุณหมอเพิ่มเติมให้ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอยากเสนอแนะตรงไหนก็ฝากไว้ได้นะครับหมอยินดีรับฟังนะครับคลิปนี้คือเราถ่ายต่อกันแบบหลายรอบมากเพราะว่ากลัวข้อมูลแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยอยากให้ออกไปมันถูกต้องมากที่สุดนะครับบางทีก็จะแบบมีขัดจังหวะอะไรบ้างก็ขออภัยนะครับก็อย่าลืมกดซับให้นัทด้วยข้างล่างนะครับตรงนี้เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอมีอะไรอยากจะบอกสุดท้ายแล้วนะครับ Get well soon นะครับหายป่วยเร็วนะครับทุกคนประเทศไทยหายป่วยอะไรนะครับคนไทยนะครับ